หรือมันยางมัดต้องเอียงลงวะถึงไม่ดีด้วยเจทรงสีครับมันรุ่นทรงสีครับเจเป็นรุ่นทรงสีครับรุ่นทรงสีแล้วมันหนักครับน่าจะเห็นชัดนะมุมกล้องไม่ดีแสงแล้วพี่น้องการกับพี่น้องนั่งขับจะตัดไหมเอาพี่บอกว่าตัดไหมเอาหมอตัดไหมหมอตัดดิโอ้ตัด110ครับนั่งขับไม่ตัดต้องหมอบอกเขาโคตรเอารถเดิมๆสเตอร์1437ถอดไส้กรองเจาะกรองแค่นั้นก็เท่ครับแม็กนะครับโอ้หมอบโตหมอบลงเลยลมแรงครับ
ได้ยินทุกทีได้ออกครับของผมอย่างด้านนะครับแค่เจาะคอยางมันเฉยเนี่ยแล้วถอดไส้กรองออกครับก็จะเปลี่ยนกรองเหล็กอยู่ครับ